สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนมโนอกครับทีมงาน เมียนาย ดัง นี่คน ๆครับวันนี้เรามาไก่แหมน้อยนะครับปลาFCออกนอกสถานที่แหมแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลเวียงเหนือนะครับอำเภอเวียงชัยนะครับบ้านนายเวทบ้านเนี่ยโอ้โหพูดตีนะครับเพราะเคยมาหลายๆครั้งนะครับแต่จำบ้านมาได้นะครับวันนี้เขามาใส่เบ็ดเหยื่อดินนะครับไอเวทนี่เป็นเบ็ดยาวขนาด1 เมตรใช้ขอเบอร์อย่างนี้ขอเบอร์9ครับด้านใหม่เบอร์อย่างใหม่เบอร์4ครับใส่เหยื่อดินนะครับหรือว่าเหยื่อไส้เดือนนะครับหมายที่นี่บอกหัวป่าจะนักก่อนนะครับเนี่ยไส้เดือนนะครับไปตัวก้นไอเวทไปตัวเป็นลูกมือนะครับนี่เขาจะใส่ต่ำห้องน้ำนะครับแถวนี้น้ำเป็นอุดมสมบูรณ์เนาะเป็นมีคลองชนตัวนะครับนะครับป้อนน้ำตามห้องตามน้านี่เป็นกันนักนะครับป่าคงจะมีนักอยู่ครับนี่มาลุยกันบรรยากาศเอาเก็บไปหลายๆคลิปนะครับตอนตาเสือนะครับแกก็ใส่เหยื่อเขียดนะครับ ไปอยู่ไกลไปกับอะไรสูงมาบ้านนี้เนอะ มีเสาไฟฟ้างูใส่ปะฉายาเพิ่น ครับวิธีการก็เหยื่อของไอเวทนะครับเป็นจะเกาะตรงกลางเลยนะครับนี่นะครับเวลาปักนี่หน้ามันจะลึกหน่อยมันต้องปักไปลึกๆหน่อย เหยื่อมันดิ้นน้อย เหยื่อต้องใจเหยื่อแบบไส้เดือนแบบสดๆนะครับไปไม่เป็นไรจะใส่เอามากี่หลังวะนี่ นี่เจ็บสตรีม50 หลังนะครับ50 คันครับนี่นะครับบรรยากาศยามแรงบ้านเปิ่นเข้าคิ้วขจีแล้วนะครับต่างจังที่ลุงนี่ยังหมดเตาได้ด้วยนะครับนะครับบ้านเปิ่นมีคลองชนเนาะเปิ่นน้ำมันดีนะครับนะครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับนี่ยังมาค่ำเตือนนะครับอุ้ยยังกันทั้งโอเคอยู่เดินการเดินการเหินใช้ได้อยู่แต่เต็มบึกก็คอยดูนะครับเน้อหลบค่ำนะครับ อากาศจะเป็นได้ผมที่นี่จะต้องย่อนมีนาด้วยนะครับเพื่อป่ามันขึ้น ที่ของน้ำครับสลับกันไปตัวนี้หน้าอุกหน่อยนะครับอุกภาษาเหนือภาษากลางคือลกนะครับหน้ามันรกหน่อยแต่ก็เดินได้อยู่นะครับใส่เบ็ดด้วยกันสังเกตหนูครบเลยกัด ไม่เนาะ ขี้เห็บเบื่อหรอตัวนี้นี่ตามพริกรอเลยครับ แถวนี้แหละ ปิ้งมันจะใส่ขึ้นมาหาถนนเลยนะครับบึ้ดมันจะพักอยู่ปูนนะครับติดโซนติดเสาไฟอย่างพวกนั้นครับเดินไก่น้อยนะครับพอนะห้องนี้ปลาคงจะมีนักเน้นห้องที่มันใหญ่กว่านะครับนะเดิน3-4 หลังนะครับได้ใส่เสร็จแล้วเราจะเดินกลับเพื่อได้ติดไม้ติดมือกลับไปที่ห้างนาผมนะครับที่เขาจะพักกันรุ่นขากลับก่อนนะครับกัดเข้าเขียวหน่อยจะหอมนะครับออกหลวง ไปโอเคตัวมันก่อนกะมันกำลังตอดที่ อุ้ยว่าอุ้ย มันกำลังตอดที่ ยกว่าพี่ตอดเอิ้น มันกำลังตอดว่ะ ตะกร้าแบบน้อยกัน ที่เลี้ยวตอด ตอดอยู่ป่าตะเด็ด อุ้ยเหี่ยยางดุยได้อยู่แล้ว แทบแขนวัด เสื้อกันสั้นดุมกระดำแขนไปมั่วงานนี่นะ เดี๋ยวไป2 คนยังขาปิ้งเก็บใส่ถุงนะ นะครับวุฒิมารุ่นกันรอบหัวค่ำรอบน้ำดำนะครับครับนี่แสนพายุกับมันเสียนพันธุ์วันเดี๋ยวมาต้อยหาแล้วเถอะครับ มาปักเบ็ดด้วยกันเนาะเอาเลยลุยเอาหมันเหยื่อดินนะครับครับนี่มาหลายคนครับก้อนจะตุยมาที่หลังนะครับเน้อครับ
ที่ขึ้นที่มันแคบหน่อยนะครับต้องกระจัดกระจายกันไปเสาะตีใส่นะครับมาแรงน้อยวันนี้ไปจะไปหลอบน้ำดำนะครับนี่น้องเบาเขาก็มาส่งทบละออดเปอร์วางโอ้สวัสดีครับวอนก่อนครับผมนี่ครับนี่ปีสองนะครับไปเราจะลุยกันละนะครับสันหัวถุงน้อยวะใส่เดือนนะครับที่สินเวกได้มา1 ตัวแล้วนะครับกาไปเพิ่มเติมเป็ดมาดูได้เลยนะครับนี่นะครับใส่แล้วมันเสียเวลาก็ต้องดูทุกหลังเนาะเยอะไส้เดือนนี่นะมาหั่นนะครับหมูเยอะเขียดครับได้พ่อหายปุ้น ตัวแรกมาแล้วเด้อ เล่นเลย ตัวแรกมาแล้วเด้อเวทไม่ฉลองแล้ว เวทไหมไอเวทครับ นมเห็นพี่ อ่ะ ดูเวลาชั่วโมง ขัดใจ อะฮัก ไม่กันฮักเนาะนี่ครับโอ้ปลาดุกตัวนั้นนี่ ตัววูดขวางนี่มันรู้เลย ต้องมีเมนูเนี่ยเนาะโอ้ต้องมาอย่างองฟองนั่นเนาะมีเมนูเนี่ยเนาะน้ำขับคือนี่นะครับเขาห่อเข้าได้กัน ใส่เดือน มา ติดปาก มาตั้งน้ำมาจำกับหิบนะครับเด้อ เบ้าตาไปได้บ้าง có rồiตั้งน้ำมีอากาศอยู่นะเอ๊ะ มาเติมไปก่อนนำไปก่อน นี่ครับใส่ส่งฟังเลยนะครับมากันหลายคนนะครับรุ่นกันไปยาวๆครับผมเยื่อมดก็ต้องมันเปลี่ยนครับเส้นเดือนก้อนนี้แผ่น2เด้อลูกงามขนาดเด็กหลับนี่ลักษณะนี้เป็นไปเย็นหรือฟันไหลลุกแล้วก็โอ้โหลึกเลยลึกไหมลุกนี่นะเดี๋ยวโดนเลยน่าจะให้ดีเกาะเขียดสายไว้ไปเย็นนะครับเย็นไหมนะครับนี่ของห้องว่าอย่างไปออกนะว่าขยันเอาเพราะต้มมันขยันนี่ก็ไม่ก็ไปถึงไงแล้วก็ต้มครับหัวเข้าได้มาทั้งน้ำจำกับหีบสั่งได้นะครับเบ็ดนะครับเส้นเวทตาเซอร์โตนะครับจะทำอยู่นะครับทดลองมันทุกหลังมีการเคลื่อนไหวแล้วครับติดของบุ้งโอ้ใหญ่พบหน่อยโอ้โหร้องไห้โอ้โหไปใหญ่เลย ไอ้เหี้ยอ๋อตัวก่อนนี้ทำเมนูแหนวนี่ ขอเบอร์เก้าอยู่เนาะสวยมาก นี่เราขอเบอร์เก้าเลยครับนี่นะครับหวงน้ำเนาะถ้าเสร็จเราหัว3 นิ้วแทน ก่อยลุงมันนะครับเล่นเว็บได้มันคิดหวังแตะนะครับนะครับกุ๊กก่อนเตรียมละวันนี้ขอนำเสนอเมนูสักเมนูอะหลายคลิปแล้วไม่ได้เงี้ยนี่แกพวกบุ้งมาเก่งเลยนี่กะฮะ มออยู่นะบุ้งสดๆจากแม่น้ำป่าสด
นะครับแกงกินกับข้าวเหนียวกับพื้นติดตามกันไปยาวๆนะครับนี่เขายังไม่ได้มดหลอบเตือนะครับ ครึ่งทางอยู่ จะได้กึ่งตางอยู่50 หลังกี่ไปเพิ่มเห็มตัวไหน มันซิ่ง เอาเพิ่มเห็ม10 นึงนะครับ นี่นะ ไปทางต่อไปครับอุ้ยโจนใส่รถไถเนี่ยใส่ได้เองครับความเร็วนี่สุดยอดอ่ะมันดีช่วยเหมือนกันนะครับต้องสปีดเร็วๆหน่อย โอ้ผู้ไหน โอ้ เดี๋ยวเอาตังค์นี่ก่อนใจเย็น นะครับ เอาตังค์กัน นี่ครับมีการเคลื่อนไหวแล้ว บรุษตอนนั้นเลย ไม่เวทบรรลุขอไม่เบ็ดไม่น้องหมานวันนี้ โอ้ที่ยังเก่า โคตรครับเวลาซื้อเบ็ดไปกับเวลาจะไปยุกนะครับก็ดึงขึ้นนะครับนะครับดึงขึ้นตรงๆเลยกันมันจะไม่ได้หักนะครับเป็นไงพ่องแสนพายุเข้าท่าก็ตัวเดียวอยู่เพราะได้ปนครับสปายถุงกิ้วโป๊ใส่โกอีนี่นักนะครับล้มหมดตัวใดแล้วพายุเนี่ยยังไงเหรอเล่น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 เมืองใส่ได้กะใส่ก้นฟังเป็นยังใส่เดือนขึ้นหวยเห็นไหมนี่คือการน้อย ขาว ยิบตา ปากบาง ปลาตะเพียนปลาน้อยนี่จริงเอาไปเกี่ยวใส่ชะโดนะครับสุดยอดเขาว่า ไปดูหลังนู่นก่อนเลย น้ำหมอกยังเด็ดพุ่นลุกผมละครับนี่มวนเนี่ยทั้งพี่ในป่าถึงมันอยู่ปกินทีนะครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับเพราะในรุ่นอยู่ปวดหกปวดลุกเขียนนักขนาดนี่นะครับเบ็ดของเส้นเบ็ดของนักร้องมีฮัก โอ้ตัวน้อยหมอ แอคชั่นดีไปยังจีก็แมวมันก็ได้อย่างไปได้เอาหมดกันเรานี่นะครับซอยตะเขา มันจะกินนะจบแล้วเหยื่อยังเก่า จะไปเวทหมดใส่ละจากตรงนี้หลังนะครับป่ามันดิ้นล่มก็ล่ม เอานี่เวทแม่นป่าบนโน่ป่าแล้วกันเนี่ย เย็นก็ไปเดี๋ยววันตัวเข้าโอ้ปลาช่อนปลาดุก นี่ครับนี่ นี่โอ้อย่าเย็น ลากขึ้นมาใส่พวกบดทั้งนั้นเลย โอเคกันเลยนะ โอ้จะทำอะไร ปลาดุกไง วิ่งไปถ่ายทีเดียวโอเควัดเถอะใส่ถุงปลาดุก มันใหญ่นะมันใกล้น้ำใหญ่เนาะ แม่น ถ้าเสิร์ชมันเคยจะใส่เบ็ดเทียดได้ใหญ่ มันแม่นเลย อุ้ยมาโต้ยนี่เมีย ขอด ลงผมเน่ แล้วเข้าใส่ทีเดิม เอาเล็กน้อ โอ้โหนี่เบอร์เก้านะครับตัวลูกไส้ใหญ่เขาอยู่นะครับ ใส่แว่นตาได้บ้านนะ แล้วเจอที่การใส่วะที่การใส่แว่นเวลาใส่เยอะนี่สิงอ้อยครับใส่มินินี่นะครับอยู่ต่ำข้างน้ำเนี่ยสิงอ้อยเวทตัวน้อยสิงอ้อยสิงอ้อยตัวน้อย
เนี่ยลงคลิปเด็ดขาดเวลาทำอาหาร เอาเรื่องอีก ครับนี่คือการเคลื่อนไหวดูแอคชั่นของเวทเขา เบ็ดเก่า อันนี้เพชรเก่ากันนี่ ระมัดระวังนะ อืม โอ้โหโอ้ได้แล้วกูมากินเบ็ดใหม่บาเกนเอา เลยอ่ะ หมวดลองมันขึ้นทำใจเนาะมาได้กำไรเนาะ อ่ะ นั่น เออ ปล่อยไปเบ็ดเก่าเนาะ เออ ไงล่ ตายแฮ่ไปสวิงเนาะ ำวิ่งได้มาเลย ไม่ตุบตรงนี้นะแก ทำใจ โอ้ยรุดได้ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยนะครับ เบ็ดใหม่สบายมากเนาะนิดน้อยนิดปากทำไปได้ไหม มีวิธีเอาวันละกางเกงสวิงอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยว โอ้ตายละ ปล่อยไป ไม่เอาไม่เนี่ยตายไปทำพริกได้ขาดกินได้3 คนนะพริกนี่ข้ามมาสั่งฟังกูดิข้ามหัวโดน ก็จะใกล้ๆหน่อยนี่นะเอาหัวดวงมันมือลุงสีก็อ๋อได้แล้วก็งายหลังทุ่มมันเนอะเอาเสียงอะข้าเล่นน้ำเมื่อคืนม่วนเบ็ดที่เหลือซึ่งจะเสริมลงไปนะครับในการตรงจะได้ปลาดุกตะกี้นะครับแล้วเราก็จะเดินทางไปที่พักเขาก่อนนะครับบึ้ดแล้วพอทำรอบนะครับทิศก็โอ้โหหวันปืนหมดอ่ะนักแกน่ะปลาเย็นมันเนาะจับโดยทำเมนูกันต้ม 5,000ครับเนี่ยหมูยุติดกันมั้งเดี๋ยวไปอยู่ข้างรอเนอะปฏิพักรอครับเดี๋ยวสรุปยอดของเวียนกำรอบนี้นะครับเข้ามาอยู่ก่อนติดรถเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะไปห้างจะไปสักกำเอาอุ้ยเน็ตแต่ลูกเฝ้าฐานดีขนาดอุ้ยลุกเลยเนาะโอ้ไหนเก่าแกมาพอไอ้เวียนก่อนนี่รอบหัวค่ำจะได้ตัวใหญ่แล้วรุดเนี่ยนะครับก่อนไปทำเมนูเนอะ เก็บผักบุ้งแกงไก่ปลา แกงไส้ป่าแท้กะ มะนาวมีแล้วอ่ะ หม้อต้นแกงส้มส้มเกลือพวกไหนน้อย น้อย ดาวก็มีลูกปัดเข้าใส่ตัว ครับปลาดุก อุ้ยพี่นี่แหละอุ้ย ตัวเงี้ยไปเลยเลยเนื้อไอเวทตัวเนี้ยนะครับใส่ผลงามเนอะปลาดุกหน้าตาทั้งเพศนะใหญ่ก็ทั้งใหญ่ปลาดุกทั้งนั้นเลยได้ว่าตัวที่รุดไปเกี้ยใหญ่เลยหมดเลย ตัวทำเอาขึ้นบัก เจ้าแป้เก่า โอ้ยนะเก่าขอบแป๊ด มันเป็นได้หอมกันนี่ ห้องนั่นก็คนนู้นมาใส่ห้องใส่ จางตรงตัว ประมาณ4 ตัว4 ตัว ครับนี่แหละครับเส้นเวทแค่กับกำตัวทีเลยโอ้ได้ปนครั ใส่ บ เลยเอาเรือไปใส่ข้างฝั่งตรงข้ามพี่น่ะ โอ้งานก็หมอเนาะ งานงกหันไป ก่อยว้าก่อนพระบุ้งเลยก่อนลืมเลยเมนูของFC ครับแกงส้มพระบุ้งใส่ป่า หน้ามันตื้นหน้ามันลึกอยู่ แม่เดี๋ยวจะไปพออันเบ็ดครับของซินเวทรอบสุดท้ายแล้วครับรอบนี้พอดึกละก็จะเปลี่ยนเป็นเหยื่อเทียดละครับต้องหลายๆสูตรครับรุ่นกันพอรอบนี้นะครับรอบสุดท้ายค่ำคืนนี้นี่เวทมาเดี๋ยวเทียดนะครับใส่เพิ่มเข้าไปนะครับเก็บเป็นบางส่วนไปใส่เดือนนี่นะครับทำไมถึง
ทำเบ็ดยาวนะครับเดี๋ยวห้องมันไก่ประมาณ1.50 ก็โอเคนะครับบางคนเป็นใส่เม็ดเดียวก็เจอกับเสียดายเนาะสั้นไปน้อยนะครับแต่ก็แล้วแต่พื้นที่มันกำนี่ใส่ตกไปนะไม่เยอะเขียด แนกสนับสนุนครับ นี่ตัวตุ๊บเขียดนะครับมีผงมัดด้วยนี่ใส่กระสอบง่ายขนาดนะครับนี่นะครับ นี่ตัวไอ้สองตัวเนาะ นี่ครับตุ๊บเขียดคนจับมันยากเป็นอุปกรณ์จุ่ยครับหลบสุดท้ายไฟเวทนี่มันจะใส่เส้นเดือนนี่คือเปลี่ยนเยอะหมดทุกหลังครับแล้วมาผูกก็คอยติดตามผลงานของเส้นเวทนะครับเดี๋ยวจะฝากให้เส้นเวทมันถ่ายคลิปมาส่งไปให้นะครับตอนนี้ผมติดธุระเนาะเจอกันนอนด้วยกันเนี่ยนะครับหมู่ทีมงานปลาพวกบุ้งดิ ปลาใส่จอมาบุ้ง โอ้ได้อยู่อย่าเก่งพวกบุ้ง อ๋อ ยังไงวะเนาะ ปลาเนี่ย หัวเข้าบันไดเอาไปเป็นยังครับกันเข้าไปฟังว่าชนิดตัวน้อยนะเก่งพวกบุ้งล้ำจะตายครับ มีกุ๊กก้อน ก้อนจะโชว์ฝีมือแล้ววันนี้นะครับมื้อละมันได้มาโชว์ฝีมือ เดี๋ยวออก ช่วงรอบดึกมาเนี่ยมาค่อยเก็บกินกันได้แล้วนะครับปลาเบ็ดไส้เดือนนี่มันเหมือนจะหลำเตือโอ้นี่คือปลาดุกใส่โอ้ตัวใหญ่อยู่นะครับเส้นเวทจัดการเวทจัดการเนี่ยครับห้องตีปลาลูกใหญ่รุดนะครับนี่มีปัญหาใส่หมกแกงใส่พวกบุ้งดังได้ตัวใหญ่ๆพุ่นกะมีการเปรี้ยวๆไว้นี่แหละแท้เนาะโอเคครับเดี๋ยววันผูกจะได้กับติดตามผลงานนะครับเส้นเวทจะส่งคลิปไปให้ใจตอนเจ้านะครับไปตอนเจ้าคอยดูว่าเส้นเวทจะได้ผลแซมสักกี่ตัวนะครับตอนนี้เราจะเข้าที่พักก่อนนะครับจะได้กับคอยรุ่นนะครับใครจะปิดคลิปนี่ฮือนะครับหมายความว่าเพ่ก้อนและ FC นะครับ ยังส่งมากันได้นะครับเด้อครับส่งได้ตลอดครับเอาสถานที่ใหม่ๆพวกเนาะครับจริงเป็นคนเดียวก็ได้หมูก็ได้นะครับหมู่คณะหรือครอบครัวก็ได้ส่งมาได้นะครับร่วมสนุกกันนะครับมันจะเก็บมาอยู่ในรถมึงบอกเก็บมามาก้า ไป ไปเพื่อเกิดมันโดด เฮ้ก่อน